Masterpiece เขารู้ว่าเขาต้องการกระเป๋ารุ่นไหนยังไงเขามีโน้ตฮาวว่าเขาควรจะเอานี้มาผสมกันด้วยดีไซน์เขาจะเรียงวัสดุของเขามาเป็นบอร์ดของเขาว่าเขาควรทำแบบนี้ประกอบด้วยสิ่งพวกนี้แล้วออกมาดีแล้วเสร็จแล้วเขาก็ค่อยๆดีไซน์มันวิธีทำเหมือนเสื้อผ้าเลยครับมีแพทเทิร์นเหมือนตัดเย็บเสื้อผ้าชิ้นหน้าชิ้นหลังชิ้นกลางใส่อะไรได้บ้างเขาก็จะจดโน้ตไว้ว่าคนคนหนึ่งต้องใช้อะไรในวันเช่นมีปากกามีมือถือซึ่งมือถือสมัยก่อนสมัยนี้ก็ต่างกันมีนี่มีนั่นมีนู่นสิ่งเหล่านี้เขาจะจดเป็น requirement เบื้องต้นแล้วเขาสร้างเป็น product แล้วเขาเทสมันเทสจากวัสดุดีไหมคงทนไหมเปียกน้ำได้ไหมแล้วจนกระทั่งฟังก์ชันว่าใส่แล้วโอเคไหมแล้วก็เทสมันนะครับพอมันสิ่งนี้สำเร็จเขาก็เอาขึ้นลายผลิตแล้วก็วางจำหน่ายเราไปโรงงานนะครับครั้งแรกที่เราไปเห็นนะเรามีความรู้สึกว่ามันเล็กกว่าที่เราคิดเล็กนะใช้คำว่าเล็กรูปมันดูเหมือนใหญ่พอเดินเข้าไปความรู้สึกแรกก็คือว่ามันสะอาดแล้วมันเป็นระเบียบทุกคนใส่เสื้อขาวหมดเราก็ถามญี่ปุ่นว่าใส่เสื้อขาวเฉพาะวันที่ไอมาหรอบอกไม่มันใส่อย่างนี้ทุกวันมันเป็นเหมือนยูนิฟอร์มต้องขาวถ้าคุณดูในวิดีโอเนาะคุณจะเห็นตอนสติชชิ่งที่เป็นรูปสติชชิ่งเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนั่นคือผังโรงงานเขาเย็บผังโรงงานมาอยู่บนแผ่นหนังเก็บอยู่บนกำแพงเขาจะรู้ว่าฟังก์ชันไหนอยู่ตรงไหนห้องน้ำอยู่ตรงไหนกระไดอยู่ตรงไหนเหมือนแปลนเลยแต่อยู่ในแผ่นหนังที่เขาสติชขึ้นมาเขาเย็บขึ้นมาคุณรู้ไหมว่าวิธีการเย็บขอบที่เป็นผ้าหรือขอบที่เป็นหนังของกระเป๋าว่ามันมีช่างคนหนึ่งซึ่งหนวดเขาๆนะเราก็วันนั้นไปก็สัมภาษณ์เขาทำงานเย็บอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยนะมา20 ปีเย็บอย่างเดียวแค่เย็บขอบเนี่ยกูไม่ทำหน้าที่อื่นกูจะเย็บขอบเพราะฉะนั้นเวลาขอบเป้ขอบกระเป๋าที่เป็นมีแถบจะเป็นหนังหรือจะเป็นผ้าก็ตามเนี่ยให้เรียบอย่างนั้นไม่ง่ายเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เครื่องจักรเขาใช้จักรเย็บแล้วกระเป๋าเนี่ยทำจากข้างในแล้วค่อยพลิกมาเป็นข้างนอกเย็บจากข้างในก่อนเขาก็บอกว่าอยู่คิดดูดีๆดิรายละเอียดมันอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกอยู่ข้างในช่องทั้งหมดอยู่ข้างในหมดเนาะรูกระเป๋าอินเนอร์พ็อกเก็ตนั่นอยู่ข้างในหมดเนาะเขาก็เย็บจากข้างในให้เห็นเนี่ยเราค่อยพลิกแล้วข้างนอกเป็นการเติมโอเคเขามีความพิถีพิถันทุกขั้นตอนยันขั้นตอนสุดท้ายมีผู้หญิงอยู่3คนนั่งถือไฟแช็กที่เราใช้สูบบุหรี่เนี่ยคอยเก็บนี่เก็บนั่นลงนี่ถามว่าไอ้3คนเนี้ยเป็นคนเช็คทุกอย่างเขาก็จะมีไบเบิลว่าต้องเช็ค1 2 3 4 5 6 7เขาทำงานที่เขาต้องใช้ workmanship กับ advertisement ของคนจริงๆแต่ละคนต้องมีประสบการณ์กับเขานานๆหรือต้องเคยทำไอ้สิ่งเนี้ยแล้วทำอย่างเดียวเขาไม่ข้ามฟังก์ชันแล้วสุดท้ายเขาควบคุมคุณภาพได้ดีคือ4ขั้นตอนนี้เราไปดูมันก็จริงนะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเราเชื่อมั่นได้เพราะทั้ง4คนนะครับเรามีพาร์ทเนอร์อีก3เนาะ4คนพี่เป็นคนที่เชื่อแบรนด์นี้ที่สุดคนเดียวคนอื่นไม่เชื่อเท่าที่ควรพอเจอโรงงานจริงๆนั่นคือของจริงคือ Progress มันเป็นคอลเลกชันที่เขาลดทอนความยุ่งยากความวุ่นวายของ Material ลงมาให้เหลือน้อยที่สุดแต่ใช้วัสดุที่ดีที่สุดหรูหราที่สุดพรีเมียมที่สุดแต่ว่าข้างในจะมีฟังก์ชันที่ครบคราวนี้มันกลายเป็นน้อยแต่มากมันกลายเป็นเวอร์ชันนั้นเพราะฉะนั้นคนถือ Progress เนี่ยจะค่อนข้างสำหรับพี่อั๋นนะมันแอดวานซ์ไอ้ Progress เนี่ยครับเขาก็มีเวอร์ชันออกมาที่เขาเคลือบสารที่เป็น PU polyurethane เข้าไปสิ่งนี้จะทำให้คงทนกันน้ำได้มากขึ้นคือ Potential เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างอยู่ในซีรีส์บนราคาสูงสิ่งที่เขาเลือกใช้ครับเขาเลือกใช้งานห่วงงานเหล็กงานอะไรเนี่ยซึ่งเป็นของดีถ้าใครได้เคยแยกแยะมันทีละชิ้นดูจะรู้สึกว่ามันของดี Potential เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเลือกสรรวัสดุไว้เยอะเหมือนกับปล่อยพลังเยอะนะครับแต่เขาต้องการให้มันมี mood and tone ของการ outdoor เขาต้องการให้มี mood and tone ของ strap วิธีล็อก Potential ก็เลยใส่วัสดุเข้าไปเยอะแต่มันไม่ได้มีน้ำหนักมากเหมือนอย่างที่วัสดุมันเป็นนะมันก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นกว่า Progress แต่ Potential จะทำให้รู้สึกผู้ชายคนนั้นหรือคนใช้ดู outdoor ดู adventure ดูซุกซน
ดูมีลูกเล่นในขณะที่โปรเกรสทำให้เขาดูเรียบโก้ผู้ชายคนที่ดูเนี้ยดูซีเรียสใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ข้างในใส่ใจกับเนื้อหามากกว่ารูปร่างนะครับมันมีวิถีทางในความคิดที่แตกต่างกันของตัวสินค้านั่นคือ2ตัวที่ต่างนะครับเพราะฉะนั้นพลังที่ใส่จะใส่ไปใน potential เยอะในมุมของวัสดุคุณต้องลองใช้มันแล้วคุณจะรักมันแต่คุณจะไม่เห็นมันสวยใน day 1ก็ได้แต่คุณจะรักมันไปเรื่อยๆเหมือนกับที่พี่อั๋นซื้อกระเป๋าใบแรกมาครับแล้วมีความรู้สึกว่าทำไมฉันชอบมันทำไมฉันออกมาตัวฉันเองทำไมฉันต้องทำยี่ห้อนี้ทั้งที่ไม่ใช่ยี่ห้อที่เราทำแบรนด์มาทั้งชีวิตเนาะเราแอคควายแบรนด์สารพัดทำไมเราถึงไปแอคควายแบรนด์ที่เงียบๆเฮียวีระคุณจิตหรือคุณพัทที่เป็นหุ้นส่วนพี่ใหม่เนี่ยครับเขาไม่เชื่อเหมือนกันว่ากระเป๋าดีแต่ทุกคนพอได้สัมผัสได้ใช้ว่าดีจริงว่าอันช่องที่มันบอกว่าใส่ไอ้นี้อาจจะใส่อย่างอื่นก็ได้เป็นไปได้ครับเป็นไปได้เลยจริงๆเพราะฉะนั้นมันโอเพ่นให้แต่ละคนเอามันไปใช้กับอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันแต่ต้องลองแอพพลายดูว่าเวิร์กไหมพี่ว่าอันนี้มันเป็น challenging point ที่คนซื้อกระเป๋ามันต้องใส่ปากกานะอันนี้ต้องใส่แท็บเล็ตนะไม่จำเป็นใส่อย่างนี้เลยลองดูสิว่าอะไรที่เป็นตัวเราครับอยากให้ลูกค้าใช้ชีวิตประจำวันกับสินค้า Masterpiece ได้อย่าง comfortable ที่สุด convenient ที่สุดคือสบายสะดวกนะครับให้มากที่สุดแล้วก็มันเป็น tool ในการช่วยชีวิตใช้ชีวิตดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันให้ได้อยู่กับงานหรืออยู่กับภารกิจหรืออยู่กับ engagement ที่เราอยู่ในแต่ละวันได้อย่างสมบูรณ์แบบขึ้นง่ายขึ้นอันนี้เป็นคีย์หลักที่คิดว่าทุกคนโดยเฉพาะตัวเจ้าของ Masterpiece เขาอยากให้เป็น